วัสดีค่ะพี่นางหนูใบชานะคะจากนางหนูใบชาเพจและนางหนูใบชา .com นั่นเองค่ะมาพบกับพี่นะคะกับวันนี้มีของเล่นใหม่มาแนะนำให้ได้รู้จักกันค่ะต้องเกริ่นก่อนว่าไปเที่ยวเกาหลีมาใช่ไหมแล้วก็ช้อปปิ้งของมามากมายเต็มไปหมดก็ไปเกาหลีในช่วงปลายปีที่แล้วช่วงพฤศจิกายนก็มันยังไม่หิมะยังไม่ตกอะแต่ว่ามันก็หนาวแล้วนะหนาวมากแล้วก็ได้ไปช้อปปิ้งตามแหล่งเครื่องสำอางดังๆมากมายไม่ว่าจะเป็นทงนามุนนำดามุนกังนำนู่นนี่นั่นก็จะเดินผ่านร้านเยอะมากเลยที่สะดุดตามากๆช่วงนั้นนะเห็นมีแทบทุกช็อปหลายๆยี่ห้อเลยนะคะนั่นก็คือเจ้าอะโลเวล่าเจลนั่นเองค่ะจะมีวางขายเป็นตั้งนะคะ5แถม1 4แถม1แพ็คนู่นนี่นั่นเต็มไปหมดเลยแต่ว่าเลือกไปเลือกมานะคะก็ไปสะดุดกับยี่ห้อนี้ค่ะ Natural Republic นั่นเองนะคะที่เรียกว่าอะโลเวล่าเจลนะคะเป็นมอยเจอไรเซอร์มีอะโลเวล่าเจลถึง 92% เลยทีเดียวนะคะสำหรับเจ้าตัวนี้นั่นเองค่ะมาในหน้าตาแบบนี้แพ็กเกจเป็นพลาสติกแข็งๆแบบนี้เลยนะคะแล้วก็ด้านหลังนี่จะเป็นภาษาเกาหลีอย่างนี้เลยนะคะถามว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยมันเด่นยังไงเดี๋ยวเรามาเปิดรีวิวให้ดูกันเลยกันเพราะว่าตอนที่เดินเข้าไปดูเนี่ยพนักงานก็บอกว่าอุ้ยมันดีมากเลยนะอะไรอย่างเงี้ยแล้วคือแบบเห็นทุกร้านทุกยี่ห้อมีหมดเกือบทุกยี่ห้อมีจริงๆนะบางยี่ห้อมี 99% 98% 92% อะไรอย่างเงี้ยพี่หยิบเจ้า Natural Republic มาเนื่องจากว่ามันดูแบบดูโดยส่วนตัวก็คือดูช็อปมันใหญ่มากก็เลยหยิบเจ้าตัวนี้ออกมานะคะและที่สำคัญคือเดินช็อปไหนก็เจอเจ้ากระปุกนี้เนี่ยไซส์300 ml นั่นเองนะคะเรามาดูเนื้อข้างในของเขาเลยแล้วกันมันจะเป็นเนื้อแบบนี้นะคะเป็นเนื้อเจลอย่างนี้เลยเห็นไหมเจลเขียวอ่อนๆนะคะสีก็คือมันจะเหนียวนิดนึงกลิ่นก็เป็นอะโลเวล่าจริงๆเลยทีนี้มันมีคุณสมบัติยังไงบ้างซื้อมามันใช้อะไรได้บ้างต้องบอกว่ามันเป็นครีมสารพัดประโยชน์เรียกว่าอย่างนี้ละกันเนื่องจากว่าเจ้าอะโลเวล่าเจลเนี่ยมันจะให้ความชุ่มชื้นกับผิวหนังของเราแล้วนะคะมันจะให้ความเย็นสบายอย่างแรกเลยใช้ทำอะไรได้บ้างคะคุณประโยชน์7ประการเยอะแยะของเขาเนี่ย8อย่างที่เขาบอกมานะคะอย่างแรกเลยค่ะง่ายสุดนะคะใช้สำหรับการบำรุงหนังเล็บของเรานั่นค่ะจมูกเล็บตรงเนี้ยเราจะสังเกตว่าเราจะมีแบบเล็บแข็งๆบ่อยๆใช่ไหมเวลาเนื้อเราแข็งๆเนี่ยเราก็ใช้บำรุงทำให้จมูกเล็บเราเนี่ยนิ่มขึ้นก็คือโดยการทาเป็นจมูกเล็บของเราแบบนี้เลยนะคะทาไปเนี่ยมันก็จะทำให้เล็บของเราเนี่ยจมูกเล็บเราไม่ดูแข็งดูเกลอะกลางดูแห้งดูแบบดูไม่เลิศดูแบบหยาบกร้านมือไม่คุณหนูอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ใช้ทาตรงนี้ได้เลยบำรุงเขาเรียกบำรุงเล็บเสร็จเราก็มาทามือนะคะมันจะเหนียวนิดนึงอะไรเงี้ยแต่ก็ไม่ได้มากมายนะอย่างที่สองใช้ทำอะไรบ้างคะใช้ใส่ผมนั่นเองค่ะสำหรับผมเราแบบนี้นะคะอันนี้ก็ผมนะคะสภาพก็อย่างที่บอกค่ะทำสีก็เยอะนะคะดัดอีกต่างหากแถมยังไปเมืองนอกบ่อยนะคะเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวเดี๋ยวเย็นนั่นเองนะคะแถมยังชอบม้วนอีกต่างหากได้ด้วยก็เนี่ยใส่ผมเราได้เลยค่ะก็จะทำให้ผมเราเนี่ยนุ่มแล้วก็ชุ่มชื่นขึ้นเพราะมันมีมอยเจอไรเซอร์เยอะนะคะสำหรับตัวนี้นี่ประโยชน์ของมันอย่างที่2เรียกว่ากระปุกเดียวนี่เขาเรียกว่าอะไรยาผีบอกว่าใส่ได้ทุกอย่างก็มาใส่ผมของเราแบบนี้นะคะอย่างที่2มาอย่างที่3ทำอะไรได้บ้างคะเขาบอกว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยนะสามารถที่จะใช้เป็นเบสเมคอัพได้คือสามารถใช้ผสมกับรองพื้นของเราได้นั่นเองนะคะทำให้รองพื้นผิวของเราเนี่ยดูฉ่ำๆโกโก้นั่นเองค่ะก็คือใช้ส่วนผสมของเจ้าตัวนี้นะคะ2ส่วนนะคะนวดไปนี่อย่างนี้เลยกับเจ้าBB หรือว่าครีมกันแดดของเรานั่นเองนะคะ1ส่วนนั่นเองค่ะแล้วก็ผสมกันนั่นเองค่ะก็จะได้เป็นเบสเมคอัพที่เราสามารถที่จะใช้แต่งหน้าได้นั่นเองนะคะก็จะทำให้ผิวแบบว่ามันดูแบบชุ่มชื่นนั่นเองนะคะแบบผิวดูชุ่มชื่นแบบบางคนผิวแห้งใช่ไหมล่ะเนี่ยก็ใช้เป็นเบสเมคอัพนี่ก็จะทำให้ผิวแบบดูโกลว์ฉ่ำๆนั่นเองนะคะแบบนี้เลยสามารถจะทำให้แบบรองพื้นของเราเนี่ยติดทนอยู่ได้นั่นเองนะคะอย่างที่3เนี่ยเขาบอกว่ามันช่วยเรื่องอะไรจ้างใช่ไหมคะสามารถที่จะหลังจากที่เราโกนหนวดนั่นเองค่ะแต่ผู้หญิงเราไม่มีหนวดใช่ไหมผู้หญิงไม่มีหนวดเราจะโกนแบบว่าแขนตรงขนตรงแขนเนี่ยตรงขนตรงแขนขนตรงขาเนี่ยเราก็มาใช้เจ้าตัวเนี้ยมาร์กทิ้งไว้ได้นะคะนอกจากนั้นเนี่ยยังใช้เป็นมาร์กหน้าสำหรับหลังจากที่เราโดนแดดมาแบบเป็นซันเบิร์นก็จะทำให้ผิวเราเนี่ยแบบดูแห้งสบายก็พอกเป็นหนาๆทั่วหน้าเลยนะคะมันจะทำให้ผิวเราเนี่ยแบบชุ่มชื้นขึ้นแล้วก็ลดการอักเสบได้ของผิวหนังจากการโดนแดดนั่นเองค่ะและตัวสิ่งต่อมานะคะสามารถใช้มาร์กตาได้นั่นเองนะคะก็สำหรับวิธีการใช้มาร์กตาเราก็หยิบสำลีออกมาเลยนะคะ2แผ่นแบบนี้นั่นเองค่ะ
นะคะเจ้าสำลีของเรา2แผ่นแบบนี้เราก็มาแปะอย่าพยายามใช้สำลีจุ่มไปในกระปุกนี้นะใช้ไม่หมดแล้วมันจะรู้สึกว่ามันสกปรกอ่ะให้ใช้แบบที่ตากหรือว่าใช้อะไรก็ได้นะคะแล้วก็แปะลงไปบนสำลีแบบเนี้ยถ้าเราใช้ตัวนี้แช่ตู้เย็นนะมันจะสบายตามากแล้วก็แปะไปแบบนี้บนสำลีของเรานะคะแล้วเราก็ใช้เจ้าตัวเนี้ยนี่แปะสำลีแบบนี้เลยนะคะถูๆแล้วเราก็ใช้เจ้าตัวเนี้ยแปะไปที่ตาของเราแบบนี้เราก็หลับสบายมากเลยก็ตื่นเช้ามารู้สึกว่าตาเราก็จะชุ่มชื่นแล้วแบบรอยค้ำก็จะน้อยลงรอยเหี่ยวใต้ตาก็จะเล็กลงเพราะว่ามันให้ความชุ่มชื่นของกับผิวหนังบริเวณดวงตาเรานั่นเองนะคะนอกจากนั้นเนี่ยเขายังจะสามารถใช้เป็นโลชั่นทาหน้าคือมาร์กหน้าได้ด้วยสำหรับใครที่หน้าแบบว่าเขาเรียกว่าหน้าไม่ชุ่มชื่นนั่นเองนะคะเรียกได้ว่ามีคุณประโยชน์เยอะแยะมากมายเลยสำหรับเจ้าตัวนี้พี่ซื้อมาในราคาถูกมากๆเลยทีเดียวนะคะรู้สึกว่าจะ 4,000 วอนหรือว่าประมาณ120 บาทตอนนั้นแต่ว่าถ้าใครซื้อมาเยอะๆนะมันก็จะเป็นแพ็คแบบนี้เลยแต่ว่าเนื่องจากว่าพี่ว่ามันหนักอ่ะมันโดนเรื่องน้ำหนักตอนที่เราจะมาแต่เขาบอกว่าที่เกาหลีฮิตมากๆเลยนะคะแล้วก็ Natural Republic ที่เมืองไทยก็มีด้วยนะคะสำหรับใครที่อยากได้ก็ลองไปวิ่งหาดูค่ะพี่สอยมาด้วยตัวเองแล้วก็แบบว่าใช้แล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันโอเคมันดีนะก็เลยหยิบออกมารีวิวให้น้องๆได้รู้จักกันว่าเป็นของเล่นใหม่ที่ได้มาจากเกาหลีนั่นเองค่ะกระปุกหนึ่งนี่ใช้ได้นานมากเลยนะขอบอกเลยทีเดียวค่ะโอเคค่ะแต่ว่าต่อมาพี่ลืมไปว่ามันสามารถที่จะได้เป็นครีมบำรุงตัวได้ด้วยนะคะสำหรับแบบตอนที่พี่อยู่เกาหลีเนี่ยผิวมันจะแห้งมากๆก็จะใช้เจ้าตัวนี้เนี่ยแทนโลชั่นแทนมอยเจอไรเซอร์แล้วก็ทาไปบนผิวเราเลยนั่นเองนะคะก็จะทำให้ผิวเราชุ่มชื่นแต่ข้อเสียคือมันเหนียวอะสำหรับความรู้สึกพี่รู้สึกว่าตัวมันเหนียวนิดนึงแต่ว่ามันก็อะโลเวล่าเจลมันก็จะเหนียวแบบนี้นะแต่สักพักมันก็จะหายนั่นเองค่ะโอเคค่ะวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะแล้วก็จะหยิบยกของเล่นใหม่ๆออกมารีวิวนู่นนี่นั่นให้ได้รู้จักกันค่ะบ๊ายบายสวัสดีนะคะ